ในทุกๆคืนนางจิ้งจอกจะออกมากินซากศพในบ่ออสรพิษเจ้าแม่นีว่าสั่งให้ปีศาจจิ้งจอกลงไปล่อลวงและกำจัดกษัตริย์ชั่วแม้ว่านางจะตายไปแล้วแต่วิญญาณของนางยังคงผนึกอยู่ในก้อนหินแห่งความตายบนเกาะญี่ปุ่นแต่ตอนนี้หินก้อนนั้นมันได้แตกไปแล้วครับสวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนย้อนไปรู้จักกับเรื่องราวตำนานของปีศาจตนหนึ่งซึ่งปรากฏอยู่ในวัฒนธรรมของหลายประเทศเลยนะครับและมักจะพบว่ามันมักจะไปอยู่เบื้องหลังของกษัตริย์ชั่วในอดีตคอยบงการให้ผู้ที่มีอำนาจทำในสิ่งที่มันต้องการเรื่องราวจะสนุกสนานน่าตื่นเต้นแค่ไหนจุดเริ่มต้นและจุดจบของปีศาจตัวนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวมารับฟังกันในคลิปนี้แหละครับกับเรื่องราวของปีศาจจิ้งจอก9หางนั่นเองครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของช่องดูดิและยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามเอาไว้หน่อยนะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับทุกคนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกคนนั่นเองครับส่วนถ้าหากใครไม่อยากจะเห็นคำบรรยายของคลิปก็มองหาสัญลักษณ์รูปตัว C 2 ตัวแล้วก็กดปิดการแสดงคำบรรยายได้เลยนะครับถ้าหากพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยครับผมเมื่อ 3,500 ปีก่อนในประเทศจีนปีศาจจิ้งจอกได้ถือกำเนิดขึ้นมาบนโลกไม่มีใครรู้ครับว่ามันใช้ชีวิตวัยเด็กยังไงแต่ดูเหมือนว่ามันจะได้รับพลังเหนือธรรมชาติจนกลายมาเป็นแม่มดที่ทรงพลังที่สุดคนหนึ่งหลายร้อยปีต่อมามันก็กลายมาเป็นจิ้งจอกที่มีหน้าขาวขนสีทองและมีหางถึง9หางเมื่อมาถึงช่วงของราชวงศ์ซางพระเจ้าโจวหวังองค์จักรพรรดิจีนที่กระหายอำนาจและชอบหาแต่ความสำราญใส่ตัวเขาได้เดินทางไปที่วิหารของเจ้าแม่นีวาและได้เห็นรูปปั้นที่งดงามของเจ้าแม่จนเกิดความหลงไหลและเอ่ยปากขึ้นมาว่าหากได้เจ้าแม่มาเป็นมเหสีเพิ่มอีกสักคนเนี่ยคงจะดีไม่น้อยซึ่งคำพูดนี้เองแหละครับทำให้เจ้าแม่นีวาไม่พอใจจึงต้องการจะสั่งสอนพระเจ้าโจ้หวังโดยการส่งปีศาจ3ตนซึ่งได้แก่ปีศาจจิ้งจอก9หางผีไก่ฟ้า9หัวและพูดพินยกไปสร้างความเดือดร้อนให้กับพระเจ้าโจ้หวังที่บังอาจลบหลู่นางซึ่งพระเจ้าโจ้หวังนั้นนะครับจะมีขุนนางคนสนิทอยู่2คนเป็นขุนนางที่ช่อฉนเช่นกันหากเจ้าเมืองจากแคว้นใดต้องการจะเข้าเฝ้าพระเจ้าโจ้หวังก็จะต้องส่งสวยให้กับขุนนางทั้งสองซะก่อนซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่ทุกคนก็ต้องทำเพราะเกรงกลัวอำนาจของขุนนางชั่วมีเพียงแต่จีซูฮูเจ้าเมืองของเมืองซูเท่านั้นที่ไม่ยอมก้มหัวให้กับขุนนางชั่วทั้งสองขุนนางชั่วจึงหาเรื่องใส่ร้ายจีซูฮูโดยการไปยุยงพระเจ้าโจ้หวังบอกว่าจีซูฮูเนี่ยคิดคดทรยศและเป็นภัยกับราชสำนักพร้อมกับบอกฮ่องเต้ว่าจีซูหูนั้นมีลูกสาวที่สวยมากๆอยู่คนหนึ่งชื่อว่าตาจีเมื่อพระเจ้าโจ้หวังได้ฟังเนี่ยก็อยากจะได้ตาจีมาเป็นนางสนมนะครับเขาจึงรับสั่งให้2ขุนนางคนสนิทยกทัพไปตีเมืองซูให้ราบคาบแล้วชิงตัวตาจีมาเป็นเครื่องบรรณาการให้ได้ขุนนางชั่วจึงนำเอากองทัพใหญ่บุกไปตีเมืองซูอย่างไม่ทันตั้งตัวจีซูฮูเนี่ยไม่อยากให้ชาวเมืองต้องเดือดร้อนเขาจึงขอยอมแพ้และยอมส่งตัวลูกสาวให้กับฮ่องเต้โดยในระหว่างทางที่ทหารกำลังนำตัวตาจีกลับไปถวายฮ่องเต้นั้นปีศาจจิ้งจอกมันได้เห็นรูปโฉมที่งดงามชวนให้หลงไหลของตาจีมันจึงเข้าไปสิงร่างของนางแล้วเดินทางเข้าไปที่วังหลวงครับเมื่อไปถึงพระราชวังแล้วฮ่องเต้โจ้หวังก็หลงไหลในความงามของตาจีอย่างมากแต่งตั้งให้นางขึ้นเป็นสนมเอกทันทีและไม่ว่าสนมตาจีปรารถนาสิ่งใดพระเจ้าโจ้หวังก็จะจัดให้โดยไม่ขาดตกบกพร่องเลยตาจีเนี่ยนะครับยุยงให้พระเจ้าโจ้หวังขูดรีดภาษีจากราษฎรเพื่อนำมาสร้างตำหนักให้กับตนเองและก็จัดงานเลี้ยงฉลองในวังอย่างสุขสำราญทุกวันโดยที่ฮ่องเต้เนี่ยไม่เคยออกไปว่าราชการเลยจนประชาชนเนี่ยจะต้องอยู่กันอย่างแร้นแค้นจนเหล่าขุนนางที่จงรักภักดีเนี่ยเริ่มรู้สึกไม่สบายใจจึงพากันเขียนฎีกาไปถวายให้แก่ฮ่องเต้โดยพูดถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของพระองค์
แต่นางตาจีเนี่ยได้คัดค้านครับแล้วก็บอกกับฮ่องเต้ว่าพวกที่เขียนดีกามานั้นคือพวกที่คิดกบฏเพราะมันเขียนแต่สิ่งไม่ดีของพระองค์สมควรที่จะได้รับโทษประหารชีวิตพระเจ้าโจ้หวังเนี่ยก็หลงเชื่อนะครับสั่งประหารขุนนางคนสนิททันทีโดยให้พวกเขาเนี่ยเดินบนเสาทองแดงที่พาดผ่านกองไฟร้อนๆหากเดินผ่านไปได้ก็จะไว้ชีวิตแต่ทว่าด้วยความร้อนของเปลวไฟจึงไม่มีใครรอดชีวิตเลยแม้แต่คนเดียวครับตาจีนั้นนะครับเธอมีเท้าที่มีลักษณะแปลกๆไม่เข้ารูปนางจึงขอร้องให้พระเจ้าโจ้หวังออกคำสั่งให้สตรีในวังทุกคนรัดเท้าของตัวเองเพื่อให้เท้าเนี่ยมีรูปทรงเหมือนกับเท้าของนางจนกลายเป็นมาตรฐานความงามของหญิงจีนในตอนนั้นเลยนะครับนอกจากนี้แล้วนางตาจียังได้สั่งให้ขุดหลุมลึกไว้กลางพระราชวังแล้วปล่อยอสรพิษลงไปในหลุมจำนวนมากก่อนจะยุยงให้ฮ่องเต้เนี่ยจับนางสนมคนอื่นๆโยนลงไปในบ่อแล้วปล่อยให้พวกงูกัดจนตายจากนั้นในตอนกลางคืนที่ไม่มีคนแล้วนางตาจีก็จะคืนร่างเป็นปีศาจจิ้งจอกแอบลงไปกินซากศพในบ่ออย่างสุขสำราญจนสุดท้ายเนี่ยนะครับพระเจ้าโจ้หวังผู้เคยปรีชาสามารถก็กลายเป็นทรราชจอมโฉดที่ไพร่ฟ้าประชาราษฎร์กลด่าและสาปแช่งและเมื่อความทุกข์เข็นของผู้คนมีมากจนเกินไปเหล่าเทพเจ้าจึงส่งให้เจียงจื่อเอียนนักพรตที่ฝึกวิชาอยู่บนภูเขาจนกลายเป็นผู้วิเศษให้ไปเป็นแม่ทัพและเป็นที่ปรึกษาให้กับอู่หวังเจ้าเมืองซีชีดโดยเจียงจื่อเอียนเนี่ยได้นำกองทัพของเขาบุกเข้าต่อสู้กับกองทัพของพระเจ้าโจ้หวังจนสามารถบุกเข้ายึดเมืองหลวงและล้มล้างราชวงศ์ซางได้สำเร็จสถาปนาอู่หวังให้เป็นประถมกษัตริย์แห่งราชวงศ์โจวสืบต่อไปส่วนปีศาจทั้ง3ที่เจ้าแม่หนีวาส่งมานั้นก็ถูกจับตัวไปให้เจ้าแม่หนีวาตัดสินโทษจิ้งจอก9หางเนี่ยนะครับได้ถามกับเจ้าแม่หนีวาว่าตนสามารถทำงานที่เจ้าแม่หนีวามอบหมายให้จนสำเร็จทำไมถึงยังต้องมีโทษอีกเจ้าแม่หนีวาก็ตอบว่านางสั่งให้ไปทำลายแค่เพียงพระเจ้าโจ้หวังเท่านั้นไม่ได้ให้ไปเข็นฆ่าผู้คนมากมายแบบนี้เมื่อทำเกินคำสั่งก็จะต้องถูกทำโทษจากนั้นนะครับพูดพินยกและไก่ฟ้า9หัวก็ถูกลงโทษให้ถึงแก่ความตายแต่ทว่าจิ้งจอก9หางเนี่ยมันสามารถหลบหนีการลงโทษไปได้มันหนีไปที่อาณาจักรมาคาเดยะในประเทศอินเดียโดยการปลอมตัวเป็นท่านหญิงคาโยเข้าไปล่อลวงกษัตริย์กันมาชาพดาให้แต่งตั้งเป็นมเหสีและครอบงำให้กษัตริย์ทำเรื่องเลวร้ายมากมายไม่ว่าจะสังหารเด็กหรือนักบวชเพื่อความบันเทิงสร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชนไปทั่วอาณาจักรเมื่อกษัตริย์ชั่วสิ้นอำนาจแล้วมันก็หลบหนีกลับไปยังประเทศจีนอีกครั้งในช่วงของราชวงศ์โจวหรือราวๆ779ปีก่อนคริสต์กาลโดยปลอมตัวเป็นหญิงสาวชื่อว่าบาวซิเข้าไปเป็นนางสนมของจักรพรรดิโยวก่อนจะใช้มารยาของมันหลอกล่อให้จักรพรรดิขับไล่มเหสีของตนเองแล้วแต่งตั้งให้นางขึ้นเป็นมเหสีแทนจากนั้นนางก็ล่อลวงให้จักรพรรดิทำเรื่องชั่วช้ากับประชาชนเหมือนเคยและเมื่อจักรพรรดิชั่วถูกสังหารแล้วนางปีศาจจิ้งจอกก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยจนถึงช่วง700ปีก่อนคริสตกาลมันได้แปลงกายเป็นเด็กสาวอายุ16ที่มีชื่อว่าวากาโมะไปหลอกคณะทูตของญี่ปุ่นที่มาประจำการในประเทศจีนเพื่อจะขอขึ้นเรือกลับไปที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยและเมื่อไปถึงญี่ปุ่นปีศาจจิ้งจอกก็ได้ซ่อนตัวอยู่บนเกาะญี่ปุ่นยาวนานหลายร้อยปีจนถึงช่วงปีค.ศ. ที่1090มันก็ได้แปลงกายเป็นทารกน้อยที่ถูกทิ้งไว้ข้างถนนจนมีสามีภรรยาคู่หนึ่งเดินผ่านมาพบแล้วก็เก็บเด็กน้อยไปเลี้ยงดูในฐานะลูกสาวของตนเองโดยให้ชื่อว่าทามาโมะโนะมาเอะเมื่อเด็กสาวเติบโตได้7 ขวบเธอก็ได้เข้าไปเป็นสาวใช้ของจักรพรรดิโทบะคอยซึมซับดูดความรู้จากผู้คนจนโตเป็นสาวอายุ18 ปีก็ได้ขึ้นเป็นพระมเหสีขององค์จักรพรรดิและเพียงแค่ไม่กี่วันหลังจากที่ทามาโมะโนะมาเอะได้ขึ้นเป็นมเหสีองค์จักรพรรดิก็ล้มป่วยลงอย่างรวดเร็วไม่มีแพทย์คนใดสามารถระบุถึงสาเหตุได้เลย
พวกขุนนางเนี่ยจึงเชิญอาเบโนะยาสุนารินักบวชขั้นสูงสุดมาตรวจดูดวงชะตาขององค์จักรพรรดิซึ่งนักบวชอาเบโนะยาสุนาริได้บอกกับองค์จักรพรรดิว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยทามาโมะโนะมาเอะเป็นพูดจิ้งจอกปลอมตัวมาเพื่อสูบพลังชีวิตขององค์จักรพรรดิให้สั้นลงจะได้ขึ้นปกครองแผ่นดินญี่ปุ่นแทนองค์จักรพรรดิเองเนี่ยก็ไม่ค่อยจะเชื่อนะครับนักบวชอาเบะจึงทำพิธีต่ออายุให้กับองค์จักรพรรดิโดยทามาโมะโนะมาเอะก็อยู่ในพิธีด้วยเมื่อพิธีเริ่มขึ้นทามาโมะโนะมาเอะก็เริ่มร้อนรนจนทนไม่ไหวก่อนจะหายตัววับไปต่อหน้าผู้เข้าร่วมพิธีทุกคนจนเกิดความโกลาหลขึ้นอย่างมากมายเลยแหละครับจากนั้นไม่นานนักนะครับในญี่ปุ่นเนี่ยก็เริ่มมีข่าวว่าผู้หญิงและก็เด็กเริ่มหายตัวไปอย่างลึกลับในเมืองสุนาโนะจังหวัดชิโมซึเกะองค์จักรพรรดิจึงเรียกรวมตัวนักรบที่เก่งกาจที่สุดทั่วแผ่นดินญี่ปุ่นจำนวนมากถึง 80,000 คนออกตามล่าปีศาจจิ้งจอกโดยมีคาสึซาโนะสุเกะและมิอุระโนะสุเกะเป็นผู้นำทัพพวกเขาเนี่ยนะครับออกตามล่าปีศาจจิ้งจอกเพียงไม่กี่วันก็ได้เจอตัวของมันแต่จิ้งจอก9 หางเนี่ยก็ใช้พลังเหนือธรรมชาติบวกกับไหวพริบของมันหลบหนีไปได้ครั้งแล้วครั้งเล่าแต่คาสึซาโนะสุเกะและมิอุระโนะสุเกะก็ไม่เคยคิดยอมแพ้พวกเขาเรียนรู้กลวิธีของปีศาจจิ้งจอกจนพอจะสามารถเดาทางมันได้กระทั่งวันสุดท้ายของการตามล่ามาถึงมิอุระโนะสุเกะได้ยิงธนูของเขาไปปักกลางอกของจิ้งจอก9 หางในขณะที่มันกำลังกระโดดวิ่งหนีอยู่เหนือยอดไม้ร่างของมันเนี่ยตกลงสู่พื้นดินกระแทกกับหินก้อนใหญ่คาสึซาโนะสุเกะก็ไม่รอช้าเหวี่ยงดาบคู่กายของเขาลงไปปลิดชีพจิ้งจอก9 หางได้สำเร็จก่อนจะแบกร่างไร้วิญญาณของมันไปมอบเป็นของกำนันให้แก่องค์จักรพรรดิแต่ถึงแม้ว่าปีศาจจิ้งจอกเนี่ยจะถูกสังหารไปแล้วก็ยังคงมีคนเชื่อนะครับว่าวิญญาณของมันยังคงสิงสถิตอยู่ในก้อนหินก้อนใหญ่ตรงจุดที่มันขาดใจตายซึ่งคนญี่ปุ่นเนี่ยเรียกหินก้อนนั้นว่าเซโซเซกิหรือศิลาสังหารก้อนหินแห่งคำสาปตั้งอยู่ที่เนินเขาของเมืองนาซุจังหวัดโทจิงิโดยหินก้อนนี้นะครับถูกขึ้นทะเบียนเป็นจุดท่องเที่ยวแห่งชาติตั้งแต่ปี 1957 จนกระทั่งถึงวันที่ 5 มีนาคม ปี 2022 ศิลาสังหารที่อยู่มานานนับพันปีมันก็ได้แตกออกเป็น2 ส่วนอย่างไม่ทราบสาเหตุสร้างความหวาดกลัวไปทั่วเกาะญี่ปุ่นสำหรับคนที่เชื่อเรื่องตำนานของจิ้งจอก9 หางจนรัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยต้องนิมนต์พระสงฆ์มาประกอบพิธีเพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณของจิ้งจอก9 หางไม่ให้มันกลับมาทำร้ายผู้คนได้อีกเลยล่ะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของปีศาจจิ้งจอก9 หางที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เช่นเคยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย